วัดที่เราจะไปนี่มันอยู่จังหวัดอะไรนะมันชื่อสนามอะไรนะสวัสดีครับกลับมาพบกับ imaxstory วันนี้ผมอยู่ที่โอทาเกะ เป็นลานสกีที่อยู่เมืองนากาโนะนะครับนี่ก็เป็นสกีครั้งแรกของผมไปดูกันครับว่าครั้งแรกนั้นจะเป็นยังไงเป็นไรติดหิมะเฮ้ยชนบาดเขานะติดเหมือนกันมันฟิตอัพเป็นร้อยครั้งมันเก่งตลอดเวลาไม่ได้จุกนะเจ็บกล้ามเนื้อใช่ดูดิรอยล้มต้นนิดเดียว
2แล้วสำหรับผมที่ได้เจอหิมะวันนี้ก็รู้สึกค่อนข้างเหนื่อยครับยังไม่เคยเล่นมาก่อนเลยแต่ก็รู้สึกประทับใจอยู่เพราะว่าสนามเนี่ยสวยมากเลยหิมะก็นุ่มหนาขาวชอบครับชอบยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe ไว้ตามไปเที่ยวด้วยกันในทริปหน้านะครับบ๊ายบาย